รู้สึกตัวไว้รู้สึกตัวไม่เป็นภาวนาไม่ได้จริงหรอกได้อย่างมากก็แค่ความสงบสงบแบบลืมเนื้อลืมตัวนะก็พลิกไปเป็นมิจฉาสมาธิเรื่องสมาธิเป็นเรื่องสำคัญสมาธิเราไม่ถูกไม่ได้ฝึกให้ดีเราจะถูกหลอกสองอย่างอันแรกมันเกิดนิมิตทำความสงบไปจิตเริ่มสงบนิดหน่อยนิมิตมันก็จะเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งไปเจริญปัญญาสมาธิไม่พอจะเกิดวิปัสสนูปกิเลสงั้นถ้าสมาธิไม่ถูกสมาธิไม่พอไปทำสมถะโอกาสพลาดก็สูงหลงนิมิตเอาสมาธิไม่ถูกสมาธิไม่พอไปเดินวิปัสสนาถูกวิปัสสนูปกิเลสเอาไปกินหลอกคิดว่าบรรลุธรรมแล้วที่คิดถึงขนาดว่าเป็นพระอรหันต์แล้วนั่นเลยต้องเรียนกันให้มากหน่อยนะเรื่องของสมาธิคนที่ภาวนาแล้วพลาดก็เรื่องพวกนี้เท่านั้นภาวนาแล้วเพี้ยนบ้างอะไรบ้างไม่ได้เรียนถึงบทเรียนที่ชื่อจิตสิกขาถ้าเรียนรู้จิตตัวเองไม่ได้สมาธิที่ดีที่สมบูรณ์เกิดไม่ได้หรอกตอนหลวงพ่อหัดใหม่ๆยังทำวิปัสสนาไม่เป็นเรียนอานาปานสติฟังจากท่านพ่อหลีท่านสอนไม่ใช่ท่านไม่ดีนะท่านเป็นพระดีเป็นพระแท้องค์หนึ่งแต่เราเด็กเราเรียนได้นิดหน่อยพอดีท่านสิ้นไปซะก่อนไม่ได้เรียนวิปัสสนาก็เรียนแต่สมาธินั่งหายใจไปทีแรกก็จิตไปรู้ลมหายใจรู้ตัวลมนะไปรู้ลมหายใจทีแรกหายใจยาวลงไปถึงท้องพอจิตมันสงบมากขึ้นมากขึ้นลมมันก็ตื่นขึ้นมาเรื่อยๆสุดท้ายมาหยุดอยู่ที่ปลายจมูกลมมาอยู่ตรงปลายจมูกนะใจก็ยังจดจ่ออยู่กับลมต่อมาลมมันหายไปมันเบาจนเหมือนไม่หายใจที่จริงมันหายใจนะแต่มันหายใจน้อยมันเกิดแสงสว่างขึ้นมาแทนตัวลมหายใจเรียกว่าบริกรรมนิมิตเกิดเป็นแสงสว่างขึ้นนะเรียกว่าอุคหานิมิตเป็นเรื่องของสมถะทั้งนั้นเสร็จแล้วสติเราไม่พอปัญญาเราไม่พอจิตมันก็เคลื่อนตามแสงไปทีแรกมันก็ไปเล่นอยู่กับแสงนะเวลากำหนดลงไปนะบางทีเราอยากให้สว่างกว้างๆแล้วกำหนดไปเหมือนพระอาทิตย์เหมือนพระจันทร์เนี้ยแสงสว่างครอบไปทุกมุมโลกเวลาเราย่อแสงลงนะบีบแสงลงมาเข้าปลายเข็มแสงมันจะเข้มข้นมากเลยนะมันจะเข้มปึ๊ดเลยเนี่ยเล่นไปเล่นมานะใจก็ไหลไปที่แสงนิมิตมันก็เกิดนี่พอจิตมันเคยมีนิมิตนะบางทีไม่ได้ตั้งใจมันก็เกิดนิมิตได้นิมิตมีทั้ง6แบบตำราว่าไงไม่รู้นะไม่ได้อ่านเจอ
นิมิตเป็นรูปก็มีอย่างเรานั่งสมาธินะแล้วใจมันสว่างออกข้างนอกไปงั้นไปกระทบเห็นผีเห็นเทวดาอะไรเงี้ยมานั่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเรามองเห็นรูปบางทีก็ได้ยินเสียงในนิมิตนะมันจะไม่ดังหรอกเสียงมันจะเบาๆแต่มันคมชัดกลิบเลยแบบนิมิตเป็นกลิ่นก็มีบางทีอย่างเราอาบน้ำอยู่อะไรเนี่ยน้ำฝักบัวหอมออกมาเลยนะหอมเหมือนน้ำอบน้ำหอมอะไรอย่างนี้เหมือนดอกไม้นิมิตเป็นกลิ่นก็มีนะนิมิตเป็นรสก็มีนะกินข้าวเปล่าๆบางทีก็อร่อยรู้สึกอร่อยมากเลยมีรสถูกอกถูกใจนิมิตสัมผัสทางร่างกายก็มีอย่างเรานั่งสมาธิเราปวดเราเมื่อยนะว่านิมิตเห็นรูปว่ามีคนมานวดให้นะมองลงมาที่ขานะมันบุ๋มลงไปเป็นรอยนิ้วมือเลยเนี่ยนิมิตทั้งหมดนะเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสัมผัสเป็นสิ่งที่เกิดทางจิตใจก็มีนะเกิดรู้เกิดเห็นเข้าใจโน้นเข้าใจนี้อะไรขึ้นมานิมิตนะมีเยอะแยะเลยเวลาเกิดนิมิตแล้วทำไงดีเวลาเกิดนิมิตนะให้ย้อนกลับเข้ามาที่จิตก่อนอย่างสู้เรานั่งภาวนาหรือเราเดินจงกรมอยู่เนี่ยเห็นเทวดามาอนุโมทนาอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งหลงดีใจให้ย้อนกลับเข้ามาที่จิตดูเข้ามาให้ถึงจิตถึงใจจริงๆว่าจิตถึงฐานนะแล้วก็ส่งขยายจิตออกไปส่งความรับรู้ออกไปถ้าเป็นนิมิตปลอมมันจะหายไปหมดนะผี500 ตัวมานั่งอยู่จิตเราหลอนสร้างขึ้นมาเวลาเจอไงก็ไม่ต้องไปตกอกตกใจลืมมันไปนะย้อนกลับเข้ามาให้ถึงจิตตัวเองให้ตั้งมั่นอย่างจริงให้ถึงฐานอย่างจริงแล้วย้อนออกไปดูใหม่แล้วย้อนออกไปนะถ้ามันเป็นของเก๊มันจะหายไปหมดนะไม่มีหรอกแต่ถ้ามันยังมานั่งจ๊ะเอ๋กับเราได้อันนี้ค่อยจริงหน่อยนะจิตเราถึงฐานจริงๆนิมิตของปลอมมันหายหมดนะก็เหลือแต่ของที่มีอยู่จริงแต่เวลาภาวนาอย่าไปหลงนิมิตเสียเวลาหลวงปู่ดูลท่านเรียกว่าจิตออกนอกนิมิตจริงหรือนิมิตปลอมมันก็เป็นแค่สิ่งที่ถูกรู้ถูกดูเป็นอารมณ์ให้จิตไปรู้เข้ามันมายั่วให้ใจเรากระโดดโลดเต้นออกไปอย่างนั่งสมาธิอยู่เห็นพญานาคโผล่มาก็ดีใจว่าแหมเราบุญบารมีมากนี่มันหลอกเราแล้วกิเลสมันหลอกเราแล้วงั้นเห็นนิมิตใดๆเกิดขึ้นนะอย่าเพิ่งเชื่อไม่ยอมรับไม่ปฏิเสธให้ย้อนเข้ามาที่จิตตัวเองให้เป็นแล้วกันเพราะงั้นเวลาที่หลวงพ่อสอนพวกเราสังเกตไหมหลวงพ่อจะสอนให้ฝึกให้จิตตั้งมั่นซะก่อนถ้าจิตตั้งมั่นนะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะไปทำสมถะให้จิตไปสงบอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่องมีความสุขนะก็จะได้ความสงบเกิดขึ้นแล้วตรงนี้ถ้านิมิตเกิดขึ้นนะเราก็ย้อนกลับเข้ามาที่จิตนะนิมิตก็หายหมดหรือเราทำสมาธิทำกรรมฐานไปแล้วเราคอยรู้ทันจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาตอนที่จิตมันตั้งมั่นจริงๆตรงนี้มันไม่มีนิมิตละมันเห็นแต่ของจริงของปลอมไม่มีถ้าจิตตั้งมั่นนะระลึกลงในร่างกายไม่เห็นไตรลักษณ์ของร่างกายถ้าจิตตั้งมั่นแล้วระลึกในเวทนาที่กำลังมีกำลังเป็นอยู่ก็จะเห็นไตรลักษณ์ของเวทนา
ให้จิตตั้งมั่นอยู่เห็นสัญญาเกิดขึ้นนะก็ถูกรู้ถูกดูเป็นแค่ของถูกรู้ถูกดูก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เหมือนกันเห็นสังขารความปรุงดีปรุงชั่วเกิดขึ้นก็เป็นของถูกรู้ถูกดูถ้าจิตเราตั้งมั่นนะมันถึงจะเดินปัญญาได้จะเห็นนักขันแต่ละขันนะมันตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งหมดเลยแต่ถ้าจิตเราไม่ตั้งมั่นมันไม่เห็นหรอกเห็นก็แค่มโนคิดเอาเองของปลอมไม่ใช่ของจริงไม่ได้เห็นสภาวะจริงๆงั้นเราจะเดินวิปัสสนานะจิตเราต้องตั้งมั่นพอจิตตั้งมั่นแล้วอารมณ์ต่างๆปรากฏขึ้นจะเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสัมผัสหรือเป็นธรรมารมณ์ที่ผุดขึ้นในใจมันก็จะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ไปเนี่ยเราขึ้นวิปัสสนาแล้วนี่พอเดินวิปัสสนาไปช่วงหนึ่งกำลังของจิตไม่พอจิตไม่ตั้งมั่นแล้วจิตเริ่มเคลื่อนออกจากฐานของมันเคลื่อนไปที่รูปที่เสียงที่กลิ่นที่รสที่สัมผัสนะตรงนี้ถ้าเดินวิปัสสนาอยู่แล้วสมาธิเราไม่พอจิตมันเคลื่อนปุ๊บนะที่มันสร้างเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสขึ้นมาคนที่ดูจิตนะวิปัสสนูที่มีมากๆเลยจำนวนมากไปเจอนะคือโอภาสภาวนาไปนะเดินปัญญาไปอยู่จิตรวมปุ๊บออกมานะมันถอนออกจากการเดินปัญญาแล้วมันก็ไหลออกข้างนอกมันไม่รวมเข้าฐานมันไหลออกไปรวมกับอารมณ์ภายนอกคราวนี้เราก็เกิดความหลงผิดแล้วอันนี้หลวงพ่อก็เคยเป็นภาวนาเดินปัญญาไปเรื่อยๆนะเราก็ไม่ยอมทำสมถะกลัวจะเนิ่นช้าตอนนี้ยังเป็นโยมอยู่เลยกลัวเนิ่นช้าก็เดินปัญญารวดไปเลยสุดท้ายกำลังสมาธิไม่พอนี่วันหนึ่งนะเห็นโทสะมันผุดขึ้นจากกลางอกสังอภิธรรมเขาบอกขึ้นจากจากหัตถยรูปหัตถยวัตถุนามธรรมจะผุดขึ้นมาจากรูปธรรมจากหัตถยะพอมันผุดขึ้นมาเราก็ดูมันปรากฏว่าปกติถ้าจิตเราตั้งมั่นจริงๆนะมีสัมมาสมาธิจริงๆเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาพอสติระลึกรู้โทสะปั๊บโทสะดับทันทีนะปัญญามันตัดโทสะขาดสะบั้นเลยสติเป็นตัวคล้ายๆเป็นยามผู้ร้ายมาแล้วยามเห็นปั๊บนะรายงานกองกำลังเข้าไปประหัตประหารคือตัวปัญญาสติมันจะจับอารมณ์นะผู้ร้ายมามจับตัวไว้เลยแล้วปัญญาเป็นตัวฆ่าตัดอารมณ์นั้นให้ขาดสะบั้นลงไปเนี่ยกระบวนการทำงานเป็นอย่างนี้นี่พอสมาธิไม่พอปัญญาไม่เกิดสติมันไปแตะอยู่ที่โทสะนะแล้วมันไม่ใช่สติที่ดีงามอะไรหรอกเป็นสติที่ไม่มีแรงด้วยไม่ใช่สติที่แท้จริงอะไรหรอกมันก็เห็นโทสะนะมันจ่อกันในโทสะมันเคลื่อนออกไปอยู่ข้างหน้าแล้วมันก็ดับวับลงไปจิตนั่นไหลตามโทสะออกไปอยู่ข้างนอกแล้วไม่เห็นว่าจิตไหลไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเดินปัญญามากไปนะทิ้งการทำสมาธิสมาธิไม่พอไปเดินปัญญานะจิตมันเคลื่อนไปแล้วไม่รู้จิตมันไหลตามกิเลสออกไปอยู่ข้างนอกอยู่ข้างหน้ากิเลสดับนะจิตก็ค้างอยู่ข้างนอกโดยที่ไม่รู้ตัวว่าจิตอยู่ข้างนอกจิตไม่เข้าฐานจิตตรงนั้นก็ว่างสว่างนะสบายมีความสุขเวลาภาวนานะนึกถึงตรงนี้ปุ๊บจิตก็เข้าไปอยู่ตรงนี้เลย
แล้วภาวนาไปเรื่อยๆวันหนึ่งนะเฉลียวใจเสียเวลาไปนานเลยนะเป็นร่วมปีภาวนาแล้วก็มีแต่ความสุขมีแต่ความสงบมีแต่ความดีงามวันหนึ่งเฉลียวใจพระพุทธเจ้าบอกจิตไม่เที่ยงทำไมจิตเราเที่ยงวะพระพุทธเจ้าบอกจิตเป็นทุกข์ทำไมจิตเรามีแต่ความสุขพระพุทธเจ้าบอกจิตเป็นอนัตตาทำไมเราบังคับควบคุมจิตได้จะส่งสมาธิอย่างนั้นมันเป็นสมาธินะเราไม่รู้เลยคิดว่าจิตเราเนี่ยว่างสว่างบริสุทธิ์หยุดความปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาของจิตไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างเนี่ยหลวงปู่ดูลท่านชอบพูดถึงจิตพระอรหันต์แบบนี้เวลาท่านพูดถึงจิตพระอรหันต์นั้นหลังว่างสว่างบริสุทธิ์หยุดความปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาของจิตไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างเนี่ยพอเกิดวิปัสสนูนะรู้สึกอันนี้ว่ะถ้าจะใช่แล้วพอนานๆไปนะอาศัยโยนิโสมนสิการเคยอ่านพระไตรปิฎกอะไรเงี้ยก็รู้ว่าตรงนี้ไม่ใช่หรอกไม่ได้คิดว่าพระไตรปิฎกผิดนะไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้าสอนผิดนะนี่เราพลาดตรงไหนวะทำไมเราไม่เห็นเหมือนพระพุทธเจ้าบอกไม่เห็นเหมือนที่พระไตรปิฎกบอกเราผิดตรงไหนนะเนี่ยยังมีบุญนะถ้าคิดว่าเราผิดที่ไหนถ้าไปคิดว่าพระไตรปิฎกไม่สมบูรณ์เนี่ยเสร็จเลยอย่างบางคนภาวนานะบางที่เขาภาวนามีนิมิตเป็นพระพุทธรูปขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยคิดว่าบรรลุเนี่ยพระใหญ่แค่นี้ได้โสดาพระใหญ่แค่นี้สักทาคาอนาคาพระอรหันต์นี่หน้าตักพระกว้างเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยนี่มันนิมิตทั้งหมดเลยนะแล้วก็ไปหลงเชื่อคิดว่าบรรลุแล้วพระไตรปิฎกไม่สมบูรณ์นะทำไมพระไตรปิฎกไม่มีเรื่องนี้นะเตลิดไปโน่นนะหลวงพ่อภาวนาแล้วจิตเราเที่ยงจิตเราสุขจิตเราบังคับได้เราผิดที่ไหนไม่ได้คิดว่าพระไตรปิฎกผิดเลยก็พยายามดูไงก็ดูไม่ออกนะทำไมดูไม่ออกปัญญามันไม่มีหรอกเพราะจิตไม่เข้าฐานจิตมันไม่ตั้งมั่นไม่มีสัมมาสมาธิแล้วปัญญามันจะมาจากไหนสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานี่วันหนึ่งติดอยู่อย่างนี้นะนานวันหนึ่งขึ้นไปหินมักเป้งแล้วก็หลวงปู่เทศไม่อยู่แล้วก็เข้าไปหาหลวงตามหาบัวตอนนั้นคนที่บ้านตาดนะยังมีไม่มากคนส่วนใหญ่ไปหาหลวงปู่เทศวัดหลวงตาก็จะค่อนข้างเงียบๆเข้าถึงตัวท่านได้ก็ขึ้นไปหาท่านนะท่านกำลังเตรียมฉันข้าวอยู่ที่ศาลาไม้หลังเล็กๆนะไม่รู้ยังอยู่หรือว่าลื้อไปแล้วแต่หลังนี้ดูหลังใหญ่ขึ้นตอนนั้นหลังเล็กๆเห็นหลวงตากำลังควบคุมพระให้จัดอาสนะเสียงดังอย่าหลวงตาก็ไปนั่งข้างๆท่านพอท่านหันมามองนะขอโอกาสครับพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านบอกเดี๋ยวก่อนยังไม่ว่างนั่งรอก่อนท่านก็ควบคุมพระจัดอาสนะเสร็จแล้วท่านก็หันมาว่าไงมีอะไรกราบเรียนท่านว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ผมดูจิตผมก็ดูจิตนะแต่ทำไมมันไม่พัฒนาเลยบอกท่านแค่นี้นะท่านมองหน้าแป๊บท่านก็บอกเลยบอกไอ้ที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้วนะต้องเชื่อเรานะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้การบริกรรมไม่ได้หรอกพอท่านบอกงี้นะหลวงพ่อก็ถอยออกมาหน่อยห่างท่านไม่มากหรอกไปนั่งพิงลุกลงศาลาอยู่ก็ใกล้ๆท่านท่านให้บริกรรมแล้วก็มาบริกรรมนะพุทโธพุทโธพุทโธไปจิตมันไม่ชอบจิตมันไม่ชอบท่านบอกอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้เราไม่ชอบบริกรรมแล้วรำคาญนึกทำไมท่านให้บริกรรมนี่แสดงว่าสมถะเราไม่พอสมาธิเราไม่พอแล้วล่ะเพราะงั้นเราก็ต้องเพิ่มสมาธิหลวงพ่อก็ทำสมาธิที่ตัวเองถนัด
หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพุทออกโทนับสองหายใจอยู่ไม่กี่ทีนะจิตก็รวมปุ๊บจิตรวมนะพอจิตถอยออกมานะรู้เลยว่าผิดตรงไหนที่ผ่านมาเป็นปีนะจิตไม่เข้าฐานแล้วมันก็เลยไปว่างสว่างสบายอยู่งั้นนะดีที่ไม่ไปกลายเป็นมิจฉาทิฏฐินะกูเป็นพระอรหันต์ไปแล้วนะคราวนี้หันไปหันมานะอาจจะลงนรกไปเมื่อไหร่ก็ได้นิดแล้วก็ไม่ได้ไปคิดว่าพระไตรปิฎกผิดนะคิดว่าเราผิดตรงนี้ต้องระวังนะถ้าพวกเซลล์จัดมันจะบอกพระไตรปิฎกผิดถ้าเราเคารพอ่อนน้อมในพระธรรมวินัยเคารพพระไตรปิฎกเราจะรู้ว่าเราผิดที่ไหนวะดูด้วยตัวเองไม่ได้ก็ไปถามครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านเคยผ่านมาแล้วท่านถึงบอกว่าต้องเชื่อเรานะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองนะอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้แสดงท่านก็เคยผ่านสภาวะอย่างเนี้ยนี่พอจิตมันตั้งมั่นถึงฐานนะคราวนี้มันก็เดินวิปัสสนาจริงๆต่อได้ไม่งั้นก็ติดค้างเติ่งอยู่กลางอากาศว่างๆอยู่งั้นนะเราไปเจอพวกภาวนาแล้วก็บอกน้อมจิตไปอยู่ในความว่างบอกเฮ้ยไปว่างมันทำไมดูทุกข์สิไม่ใช่ดูว่างดูว่างแล้วมีแต่ความสุขไม่ดูมันหาสวรรค์วิมานใดพระพุทธเจ้าสอนให้รู้ทุกข์นะอะไรเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ก็ดูมันสติสมาธิปัญญานะจดจ่อเรียนรู้อยู่ในขันธ์ห้านี้เรียนรู้ให้เห็นความจริงของขันธ์ห้าไม่ใช่ไปทำจิตให้ว่างๆไอ้พวกจิตว่างๆนะอะไรก็ว่างอะไรก็ว่างแล้วก็เพี้ยนไปหมดนะบางทีเราฟังครูบาอาจารย์ดีนะแต่เราฟังแล้วเราเพี้ยนเองหลวงพ่อก็เคยเป็นเนี่ยดูที่เล่ามานี่นะเรื่องตัวเองโง่ทั้งนั้นเลยนะไม่ค่อยเก่งหรอกไม่ฉลาดหรอกแต่ทนอ่านหนังสือท่านพุทธทาสโอ้ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างเราไปทำจิตว่างๆจิตว่างๆแล้วอ่านหนังสือท่านนะแล้วก็เข้าใจผิดนะคิดว่าโอปปาติกะไม่มีเทวดาไม่มีผีไม่มีชาตินี้ชาติหน้าไม่มีแต่ปัจจุบันนะนี่มิจฉาทิฏฐินะแล้ววันหนึ่งไปเจออาจารย์สุชีพปุญญานุภาพองค์นี้ท่านนี้ที่ท่านแต่งพระไตรปิฎกฉบับประชาชนเอามาย่อๆนะน่าอ่านหนังสือเล่มนี้นะใครยังไม่มีก็ไปหาอ่านซะจะได้รู้พระไตรปิฎกแบบคร่าวๆเป็นการเซอร์เวย์ภาพกว้างๆของพระไตรปิฎกที่คฤหัสถ์ควรจะเรียนควรจะรู้อาจารย์สุชีพท่านได้ยินหลวงพ่อพูดเรื่องว่างๆนะเราไม่ยึดถืออะไรจิตเราว่างไม่ยึดถือก็ไม่ยึดถือโดนท่านเรียกไปนะตอนนั้นประชุมอยู่กับท่านท่านก็เรียกไปประชุมเสร็จแล้วท่านเรียกเข้าไปไปนั่งที่พื้นนะนั่งพับเพียบเรียบร้อยท่านเป็นระดับครูบาอาจารย์ถึงท่านศึกมีเหตุผลนะศึกออกมาอะไรเงี้ยปรริญญา 9ศึกออกมาเราก็เคารพนับถือเราได้อาศัยภูมิปัญญาของท่านนั่งพับเพียบเรียบร้อยเหมือนกับนั่งฟังพระองค์หนึ่งนะท่านก็สอนให้นะบอกว่าไอ้ว่างๆนะมันไม่ใช่นะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะไม่ได้สอนให้ทำจิตให้ว่างแล้วท่านก็พูดบาลีให้ฟังนะยกพระสูตรโน้นพระสูตรนี้มาฟังเราก็ฟังแล้วตาลายไปเลยแบบท่านจำภาษาบาลีได้เยอะแยะไปหมดนะแม่นเปรี้ยเลยว่านี่สูตรนี้ชื่อนี้ว่าอย่างนี้อย่างนี้สูตรนี้ว่าอย่างนี้อย่างนี้หลวงพ่อก็ละความเห็นผิดนะละความดื้อหลวงพ่อไม่ดื้อนะถ้าครูบาอาจารย์ติงครูบาอาจารย์เตือนเนี่ยฟังทันทีเลยอ่านพระไตรปิฎกก็ไม่ดื้อกับพระไตรปิฎกถ้าไม่ตรงกันเราผิดนี่ถ้าครูบาอาจารย์ที่ดีเตือนมานะเราฟังทันทีเลยเราเข้าใจผิดแล้วอะไรก็ว่างนะชาตินี้ไม่มีชาติหน้าไม่มี
เทวดาไม่มีสัตว์นรกไม่มีนั่นก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีทุกอย่างว่างพอรู้แล้วว่านี่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิพอดีมีเวลานะลุยลงไปหาท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยไปถึงก็ไปกราบท่านตอนนั้นเห็นองค์ท่านองค์ใหญ่นะนั่งทีเดียวเต็มเก้าอี้หินตัวหนึ่งแหละพอท่านออกมานั่งปุ๊บไก่มันก็บินมาเกาะที่ระนักพิงอ่ะก็เกาะแต่มันไม่ขันนะเกาะเฉยๆก็เข้าไปนวดขาท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์สอนว่าตายแล้วศูนย์เหรอครับท่านมองหน้าแล้วท่านก็ยิ้มนะเธอเห็นเราเป็นมิจฉาทิฏฐิเหรอเนี่ยพูดประโยคเดียวนะหลวงพ่อกราบท่านเลยโอ้ยเรามันโง่เองอ่านหนังสือของท่านเราไม่รู้เรื่องอ่านแล้วตีความผิดเนี่ยเรียนกับครูบาอาจารย์ชั้นเลิศนะก็ยังตีความผิดหลวงพ่อก่อนจะเจอหลวงปู่ดุลหลวงพ่อก็เรียนเคยบวชวัดชมประทานตอนนั้นเรียนหนังสืออยู่เรียนก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปัญญาเนี่ยนะก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพุทธทาสนี่แหละเข้าไปกราบหลวงพ่อพุทธทาสก็หลายหนมีอะไรก็ไปถามบางทีก็ไปหาเรื่องท่านให้สอนอย่างนี้เหรออีกทีหนึ่งเคยไปถามท่านนะหลวงพ่อครับหลวงพ่อเขียนหนังสือธรรมะเยอะแยะเนี่ยถ้าผมอ่านหนังสือของหลวงพ่อทั้งหมดนะผมจะได้โสดาบันไหมถามหลวงพ่อพุทธทาสนะท่านก็ยิ้มหวานนะเมตตามากเลยนะไม่ได้หรอกฟันธงเลยนะอ่านหนังสือที่ท่านเขียนทั้งหมดนะเราได้โสดาไหมไม่ได้หรอกต้องปฏิบัติเอาต้องภาวนาเอาไม่ครูบาอาจารย์นะไม่ใช่เพี้ยนสักองค์หนึ่งนะที่ครูบาอาจารย์ชั้นเลิศเนี่ยขนาดอาจารย์พุทธทาสท่านบอกยังต้องไปภาวนาถึงจะได้โสดาอ่านเอาไม่ได้หรอกตอนนี้คนชอบอ้างนะว่าท่านพุทธทาสหลวงพ่อปัญญาไม่ไหว้พระไม่ใช่นะหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์ท่านนะก็เห็นท่านก็กราบพระพุทธรูปอยู่นะเพียงแต่ท่านสอนว่ากราบแล้วให้คิดถึงทะลุวัตถุไปกราบให้ถือพระพุทธเจ้าเวลาเราเห็นพระสงฆ์เนี้ยเรากราบพระสงฆ์นะกราบแล้วให้ทะลุลูกชาวบ้านเข้าไปให้เข้าไปถึงความเป็นสาวกจริงๆไม่ได้ติดอยู่ที่เปลือกกราบพระพุทธเจ้าก็ไปติดแค่พระพุทธรูปกราบพระสงฆ์ก็ไปติดแค่ลูกชาวบ้านไม่ได้กราบที่คุณธรรมที่ทำให้คนเป็นพระสงฆ์ท่านสอนดีนะแล้วตัวท่านก็กราบพระพุทธรูปครูบาอาจารย์ก็กราบนะหลวงปู่มั่นนะถึงขนาดแกะพระพุทธรูปเองเลยนะเอาไม้มาแกะเป็นพระพุทธรูปท่านก็กราบของท่านทุกวันนะแล้วท่านก็ไม่ได้กราบไม้ท่านกราบคุณของพระพุทธเจ้าแค่วัตถุเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเองให้ระลึกถึงยิ่งพวกเรานะเป็นปุถุชนเต็มขั้นนะการที่เราจะกราบเข้าถึงพระพุทธเจ้าจริงๆอะไรไม่ใช่เรื่องง่ายกราบแล้วก็พูดไปอย่างนั้นแหละจิตที่สัมผัสพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงจิตพระโสดาบันนะที่เข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงยังเป็นปุถุชนเข้าไม่ถึงก็ต้องอาศัยสัญลักษณ์ต่างๆกราบต้นโพกราบรอยพระบาทอะไรเงี้ยรอยพระบาทใหญ่เบ้อเร่อนะพระบาทใครมันจะใหญ่อย่างนั้นก็เป็นสัญลักษณ์กราบพระพุทธรูปกราบเสมาธรรมจักรสมัยโบราณไม่สร้างพระพุทธรูปก็ทำเสมาธรรมจักรบ้างทำพระบาทบ้างตอนกรีกเข้ามาแล้วถึงได้มาสร้างพระพุทธรูปเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็พาทำอย่างนี้นะหลวงพ่อก็กราบทุกวันวันหนึ่งไหว้พระบ่อยมากเลยหลายรอบนะวันหนึ่ง
ไหว้พระสวดมนต์5-6 ครั้งนะวันหนึ่งเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรากราบวัตถุหรอกเรากราบเข้าไปถึงพระจริงๆถ้าจิตเราภาวนานะลดละทิฏฐิมานะลดละกูเก่งกูดีกูถูกกลัวเดินผิดอะไรเงี้ยใจเราก็จะอ่อนใจจะนุ่มนวลอ่อนโยนถ้าใจแข็งใจกระด้างก็เป็นอกุศลจิตจิตที่เป็นกุศลเบาบางคนเราเข้าใกล้แล้วหนักอึดเลยเคยรู้สึกไหมเราเข้าใกล้บางคนเรารู้สึกอึดอัดหนักถ้าจิตหนักนั้นเป็นอกุศลจิตที่เป็นกุศลมันเบาอ่อนโยนนุ่มนวลคล่องแคล่วว่องไวไม่ขี้เกียจไม่ขี้คลานให้ควรแก่การงานซื่อตรงในการรู้อารมณ์เรียกอุชุกตาซื่อตรงในการรู้อารมณ์รู้แล้วก็ไม่หลงยินดีไม่หลงยินร้ายไม่เข้าไปแทรกแซงไอ้จิตดวงเนี้ยจิตชนิดเนี้ยที่เป็นมหากุศลจิตเราพร้อมที่จะเดินปัญญาแล้วถ้ามันอัตโนมัตินะเกิดโดยเราไม่ได้เจตนาให้เกิดเรียกว่าอาสังขาริกังไม่ได้เจตนาปรุงมันขึ้นมาเราไม่ได้ปรุงจิตแต่เราพัฒนาจนเราได้จิตชนิดนี้ขึ้นมาจิตอย่างนี้ครูบาอาจารย์วัดป่ารุ่นก่อนท่านเรียกว่าจิตผู้รู้ทำไมต้องรุ่นก่อนเพราะรุ่นนี้ท่านสอนอะไรหลวงพ่อไม่รู้ไม่ได้เข้าไปหาครูบาอาจารย์ไม่รู้ท่านสอนอะไรกันละรุ่นก่อน40 ปี50 ปีก่อนเลยนะเข้าไปเรียนนะท่านสอนผู้รู้สอนให้มีจิตผู้รู้จิตที่เป็นผู้รู้เป็นจิตที่รู้ตื่นเบิกบานเป็นจิตที่เป็นกุศลเบาอ่อนโยนนุ่มนวลคล่องแคล่วว่องไวซื่อตรงในการรู้อารมณ์ไม่ขี้เกียจขี้คลานก็ภาวนาใช้จิตอย่างนี้เดินปัญญาจิตอย่างนี้เราได้มาด้วยการฝึกจิตสิกขาเรียนรู้จิตตัวเองวิธีที่เรียนรู้จิตตัวเองนะทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่ถนัดสักอย่างหนึ่งแล้วถ้าต้องการความสงบเราก็โฟกัสความรู้สึกของเราไปที่อารมณ์กรรมฐานเช่นเราอยู่กับลมหายใจเข้าพูดออกโทเราโฟกัสลงไปพอมันจะหนีไปที่อื่นโยนมันทิ้งไปกลับมาอยู่ที่ลมใหม่น้อมใจให้มันเคล้าเคลียอยู่กับอารมณ์มันเดียวพอจิตมันติดอยู่ในอารมณ์นั้นแล้วที่มันมีวิตกมันเข้าไปจับอารมณ์นั้นมันเคล้าเคลียอยู่กับอารมณ์นั้นเรียกว่าวิจารณ์มันจะเกิดปีติเกิดความสุขเกิดความเป็นหนึ่งขึ้นนะจิตมันก็เดินไปในทางสมถะกรรมฐานมีสมาธิเกิดขึ้นถ้าเดินลึกลงไปมันก็ยังเห็นอีกการที่จิตไปจับอยู่กับอารมณ์กรรมฐานยังเป็นภาระอยู่จิตก็วางอารมณ์กรรมฐานนะทวนกระแสเข้ามาหาตัวจิตผู้รู้ก็จิตก็จะมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งละวิตกวิจารไปได้จิตผู้รู้มาภาวนาไปก็เห็นปีติมันเป็นของหวือหวาเป็นภาระจิตก็โยนปีติทิ้งนะเหลือแต่ความสุขกับความเป็นหนึ่งภาวนาไปเรื่อยๆก็เห็นนะความสุขก็ยังเป็นภาระเป็นของหวือหวาอีกนะจิตก็เข้าไปสู่ความเป็นอุเบกขาเนี่ยถ้าเราเดินการปฏิบัติเต็มรูปแบบนั้นก็จะเดินมาแนวนี้จิตเป็นอุเบกขาแล้วพอจิตเป็นอุเบกขาแล้วก็โน้มน้อมจิตอย่างนี้ไปเพื่อให้เกิดญาณทัศนะจิตตัวเนี้ยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราไปเดินวิปัสสนาเรามีจิตตั้งมั่นแล้วนะตัวเนี้ยตัวที่จิตมันตั้งขึ้นมาไม่ไหลไปตามอารมณ์นั้นก็ได้จิตที่ตั้งมั่นได้จิตผู้รู้แล้วก็ไปเดินปัญญาสติระลึกรู้ลงในกายด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง
ปัญญาก็จะเกิดเห็นไตรลักษณ์ของกายสติระลึกรู้ในเวทนาสัญญาสังขารด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางก็จะเห็นไตรลักษณ์ของเวทนาสัญญาสังขารสติระลึกรู้จิตด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางก็จะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของจิตของวิญญาณจิตวิญญาณตัวเดียวกันนะมีหลายชื่อนี่ตรงนี้ก็จะน่าสงสัยอย่างจิตเห็นร่างกายนี่ก็พอเข้าใจจิตเห็นเวทนาแยกกันเป็นสองอันก็ยังเข้าใจจิตเห็นสัญญาเห็นสังขารจิตเป็นคนเห็นก็ยังเข้าใจแต่จิตเห็นวิญญาณเห็นจิตเกิดดับมันเห็นอีท่าไหนตัวเนี้ยถ้าสมาธิเราไม่พอจิตเราไม่ตั้งมั่นพอสติเราไม่เร็วพอเราจะไม่เห็นเราจะต้องฝึกจนจิตของเราเนี้ยตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจนอัตโนมัตินะครูบาอาจารย์รุ่นก่อนท่านจะเรียกเป็นมหาสติมีมหาสติอันนี้ศัพท์เฉพาะของท่านพอจิตเราตั้งมั่นโดยไม่ได้เจตนาแล้วจะเห็นว่าจิตผู้รู้เองแป๊บเดียวกลายเป็นจิตผู้คิดแล้วจิตผู้รู้ดับเกิดเป็นจิตผู้คิดจิตผู้คิดอยู่ชั่วขณะก็ดับเกิดเป็นจิตผู้รู้จิตผู้รู้อยู่ชั่วขณะก็เกิดเป็นจิตผู้ไปดูรูปจิตไปดูรูปชั่วขณะก็ดับเกิดเป็นจิตผู้รู้เห็นไหมมันต้องมีจิตผู้รู้แทรกถ้ามีแต่จิตผู้หลงไปดูรูปแล้วต่อด้วยจิตผู้หลงไปฟังเสียงจิตผู้หลงไปดมกลิ่นจิตผู้หลงไปคิดอย่าคุยเลยเรื่องภาวนามันก็มีแต่หลงนั่นแหละแต่ถ้ามันมีตัวจิตรู้แทรกเป็นระยะไปนะมันถึงเห็นว่าจิตแต่ละชนิดเกิดแล้วดับกระทั่งจิตผู้รู้ก็เกิดแล้วดับจิตที่ไปดูรูปเกิดแล้วก็ดับจิตที่ฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสรู้สัมผัสทางกายเกิดแล้วก็ดับจิตที่ไปคิดเกิดแล้วก็ดับจิตที่ไปเพ่งเกิดแล้วก็ดับตรงนี้เราจะเห็นจิตมันเกิดดับได้แต่สมาธิเราต้องดีพอนะแล้วสติต้องไวจริงเพราะจิตเป็นของที่ว่องไวมากร่างกายนี้ช้ากว่าจิตตำราบอกว่าร่างกายรูปหนึ่งนะใช้เวลาทั้งหมด17 ขณะจิตมีจิตเกิดดับ17 ดวงนะที่รูปปรากฏรูปหนึ่งแวบเดียวนั้นนะมันเร็วกว่ากันเยอะเพราะถ้ายังดูจิตไม่ออกดูรูปไปเห็นร่างกายนั่งเห็นร่างกายเดินเห็นร่างกายขยับเห็นร่างกายหายใจดูไปเรื่อยๆให้จิตมันมีกำลังขึ้นมานะต่อไปสมาธิมันมากขึ้นสติมันไวขึ้นมันก็จะเห็นจิตได้หลวงปู่มั่นท่านถึงบอกว่าดูกายเพื่อให้เห็นจิตดูจิตเพื่อให้เห็นธรรมดูจิตแล้วเห็นธรรมอะไรอกุศลธรรมเกิดที่จิตกุศลธรรมเกิดที่จิตมรรคผลก็เกิดที่จิตนะธรรมทั้งฝ่ายโลกียะทั้งโลกุตระก็เกิดที่จิตนั่นแหละให้มีสติรู้เข้ามาที่จิตใจจะเห็นธรรมะแต่อยู่ๆจะไปเห็นจิตเห็นไม่ได้จิตไม่มีรูปร่างไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีร่องรอยอะไรให้เราดูได้ตรงๆหรอกเราอยากเห็นจิตเราต้องดูผ่านสิ่งที่ปลอมปนกับจิตสิ่งที่ปลอมปนเรียกว่าเจตสิกอย่างเราเห็นจิตโดยตัวมันเองเห็นไม่ได้มันไม่มีอะไรให้ดูแต่ถ้าเราอาศัยเจตสิกนั้นเราจะเห็นตอนนี้จิตโกรธตอนนี้จิตไม่โกรธตอนนี้จิตโลภตอนนี้จิตไม่โลภตอนนี้จิตหลงตอนนี้จิตไม่หลงตอนนี้จิตฟุ้งซ่านตอนนี้จิตหดหู่ตอนนี้จิตสุขตอนนี้จิตทุกข์ตอนนี้จิตไม่สุขไม่ทุกข์นะเราจะค่อยๆดูอย่างนี้นะแล้วเราจะเห็นนะว่าจิตสุขอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายจิตทุกข์เกิดชั่วคราวแล้วก็หายไปจิตไม่สุขไม่ทุกข์อยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไปจิตมีราคะเกิดชั่วคราวแล้วก็หายจิตมีโทสะมีโมหะจิตฟุ้งซ่านจิตหดหู่
เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับหัดดูไปเรื่อยๆสุดท้ายเราก็จะสามารถแยกได้ว่าอะไรเป็นความปรุงแต่งของจิตอะไรเป็นจิตแล้วจะรู้เลยสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่จิตหรอกเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าแล้วจิตคืออะไรจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์เนี่ยเราเข้ามาถึงตัวจิตแล้วนี่พอเราเข้ามาถึงตัวนี้ได้เรามีจิตผู้รู้ที่แข็งแรงนะก็เดินปัญญาในขั้นละเอียดต่อไปอีกเห็นว่าจิตผู้รู้เองก็ไม่เที่ยงจิตผู้หลงก็ไม่เที่ยงจิตที่ไหลไปทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอนัตตาหมายเราไม่ได้บังคับไม่ได้จิตจะเห็นรูปหรือไม่เห็นรูปเราจงใจไม่ได้จิตจะได้ยินเสียงหรือไม่ได้ยินเสียงเราสั่งไม่ได้จิตจะคิดหรือไม่คิดเราก็สั่งไม่ได้นะเราจะดูไปเรื่อยเพราะฉะนั้นหัดดูจิตทีแรกนะดูจิตที่เกิดร่วมกับเจตสิกสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วดูไปเรื่อยๆต่อไปเราจะมีจิตรู้ที่แข็งแรงขึ้นมามันจะแยกเอาสิ่งที่แปลกปลอมสิ่งที่ปรุงแต่งออกไปจากจิตคราวนี้จิตเราจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นนะไอ้ตัวจิตผู้รู้ที่ตั้งมั่นอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับเหมือนกันตรงนี้เราจะดูจิตเกิดดับผ่านทางอายตนะทั้งหกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหัดใหม่ๆเราจะรู้สึกว่าจิตมีดวงเดียววิ่งไปดูรูปที่ตาแล้วก็วิ่งกลับมาเป็นผู้รู้วิ่งไปฟังเสียงแล้วก็วิ่งกลับมาเป็นผู้รู้วิ่งไปคิดแล้วก็วิ่งกลับมาเป็นจิตผู้รู้แล้วคิดว่าจิตมีดวงเดียวถ้าคิดว่าจิตมีดวงเดียวเป็นมิจฉาทิฏฐิ 100% นะอันนั้นเป็นสัสตตทิฏฐิเลยจิตเที่ยงจิตเป็นอมตะจิตไม่รู้จักตายแต่ถ้าสติปัญญาเราแข็งแรงพอสันตติคือความสืบเนื่องขาดเราจะเห็นว่าจิตรู้มันก็ดวงหนึ่งเป็นคนละดวงกับจิตที่ไปดูรูปเป็นคนละดวงกับจิตที่ฟังเสียงเป็นคนละดวงกับจิตที่ดมกลิ่นลิ้มรสรู้สัมผัสทางกายเป็นคนละดวงกับจิตที่หลงไปคิดเนี่ยเราจะเห็นจิตเป็นแต่ละดวงนะไม่ใช่อันเดียวกันเพราะฉะนั้นจิตเองเกิดดับแล้วก็เราบังคับไม่ได้จะเป็นจิตดูรูปหรือจะเป็นจิตฟังเสียงหรือจะเป็นจิตคิดเลยหรือจะเป็นจิตผู้รู้เนี่ยสั่งขึ้นมาไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจนี่เป็นการทำวิปัสสนาในขั้นละเอียดนะในขั้นละเอียดแล้วเพราะงั้นไปหัดนะแต่สมาธิต้องพอถ้าสมาธิไม่พอทำสมถะแล้วจิตไม่ตั้งมั่นจริงๆนั้นนิมิตมันจะหลอกเราก็คิดว่ากูเก่งกูรู้สารพัดเลยรู้โน่นรู้นี่รู้จิตคนอื่นรู้เทวดารู้ชาตินี้รู้ชาติหน้าก็มัวแต่หลงอย่างนั้นไม่รู้กิเลสตัวเองเท่านั้นแหละรู้อย่างอื่นทั้งจักรวาลแต่ไม่รู้กิเลสตัวเองใช้ไม่ได้รู้กิเลสตัวเองไม่ได้เพราะอะไรเพราะจิตมันไม่เข้าบ้านกิเลสมันอยู่ที่จิตเพราะจิตมันล่องลอยไปตามภพภูมิต่างๆไปเห็นได้ยังไงจิตต้องตั้งมั่นถึงฐานนะถึงจะเห็นได้นิมิตทั้งหลายก็จะหลอกเราไม่ได้นิมิตจริงก็มีนะปลอมก็มีถ้าจิตตั้งมั่นถึงฐานแล้วถึงจะแยกออกแล้วก็ถ้าสมาธิไม่พอไปทำวิปัสสนาจะเกิดวิปัสสนูมี10 ชนิดที่ปัญญามากนะพอปัญญามากใจมันจะกำเริบเพ่งเอาไว้นะเพ่งไว้แล้วไปเดินปัญญาไอ้ตัวพิษที่เพ่งเนี่ยมันไม่ใช่สมาธิที่ถูกเพราะฉะนั้นปัญญาที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปัญญาที่เป็นวิปัสสนาปัญญาจริงอะบางทีพูดธรรมะแล้วใจพลุ่งพล่านขึ้นมาพื้นฐานจิตมันก็มืดแน่นหนักนิ่งอย่างนี้นะนิ่งอะไรมากระทบแล้วก็พลุ่งพล่านขึ้นมาอันนี้จิตมันติดวิปัสสนูนะแต่มันไม่ใช่เรื่องที่แก้ง่ายที่นี่ก็มีพระไปเรียนมาจากที่อื่นแล้วก็ติดอย่างรุนแรงเลยติดตั้งแต่นิมิตแล้วติดความเข้าใจผิดอะไรมากมายหลวงพ่อใช้เวลาตั้ง4-5 เดือนนะในการแก้
งั้นคนหนึ่งคนหนึ่งนะจะแก้นี่ยากจะแก้ได้เนี่ยเจ้าตัวต้องยินยอมพร้อมใจถ้าเจ้าตัวไม่ยินยอมพร้อมใจไม่มีใครเขาแก้ให้หรอกก็ติดไปเรื่อยๆพูดธรรมะได้นะว่าใจมันผุดขึ้นมายังคุมไม่อยู่วันนี้ตรวจกันบ้านซะหน่อยเบอร์ 6ใช้ได้นะเบอร์ 6ดีตรงนี้ไม่ดีแล้วรีบไปดูเชื่อว่าดีเป็นยังไงเบอร์ 1ปีนี้มีวินัยเดินจงกรมสม่ำเสมอมากขึ้นเห็นว่ามีพัฒนาการแตกต่างจากปีก่อนเห็นความรู้สึกตัวเห็นช่องว่างระหว่างลมหายใจเข้าออกบางขณะเห็นขันแยกเองเลยทำให้รู้ว่าปีก่อนๆแยกด้วยความคิดไม่ทราบว่าเดินมาถูกหรือไม่คะถูกนะทำอีกทำไปอีกแต่อย่าไปทำจิตให้มันนิ่งๆนะตอนนี้จิตมันเข้าไปล็อกนิ่งอยู่อันนี้ไม่เดินปัญญาจริงหรอกอึดอัดถ้าเราไปดึงจิตเข้ามานะจะอึดอัดจะแน่นอยู่นิดหนึ่งดูออกไหมนั่นแหละทำไมมันแน่นเราไปบังคับมันทำไมเราบังคับจิตเพราะมีตัณหาอยากให้จิตดีหรืออยากปฏิบัติอยากเจริญปัญญาเหมือนเริ่มมาจากคำว่าอยากตัวอยากเป็นตัวโลภะเจตนาก็ทำให้จิตกระทำกรรมมานั่งเพ่งนั่งบังคับตัวเองวิบากคือความทุกข์ก็เกิดขึ้นก็แน่นให้รู้ทันใจที่อยากปฏิบัติอะไรอยากดีแล้วแหละนะรู้ทันนะแล้วก็ปฏิบัติไปใช้ได้แล้วล่ะดีพัฒนาขึ้นเรื่อยๆการภาวนามันไม่ใช่วัน2 วันสำเร็จหรอกนะต้องอดทนเวลาเราสะสมกิเลสเราสะสมนับภพนับชาติไม่ถ้วนเวลาจะล้างกิเลสก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันอดทนไว้เรียนรู้จิตใจตัวเองไปเบอร์ 2ไม่ต้องตื่นเต้นเบอร์ 2ก็ภาวนาใช้ได้เบอร์ 2ฟังหลวงพ่อพร้อมกับปฏิบัติดูจิตรู้จิตหลงตั้งแต่ตื่นยันหลับมีสติรู้ทันไม่หลงไปตามความคิดได้อัตโนมัติเห็นกิเลสมายั่วส่วนใหญ่ไม่ออกไปทำตามใจแต่ก็ชอบแต่งจิตให้นิ่งๆแทนสภาวะตอนนี้เหมือนถูกล้างสมองความจำหายรู้สึกว่างมากๆจิตชนิดนี้คืออรูปฌานหรือไม่คะไม่ใช่หรอกอรูปสบายนะอรูปไม่ได้เป็นอย่างนี้จิตตอนนี้ไม่ธรรมดารู้สึกไหมให้รู้ทันเวลาจิตมันไม่ธรรมดาให้รู้เฉยๆไม่ต้องแก้นะดูไปเรื่อยๆจิตมันไม่ธรรมดาคือเราไปปรุงแต่งจิตความปรุงแต่งมี2 แบบอันหนึ่งจิตมันปรุงแต่งของมันเองอีกอันหนึ่งเราเข้าไปปรุงแต่งจิตอย่างเบอร์ 2เนี่ยเราไปปรุงแต่งจิตให้มันนิ่งๆไม่ต้องไปปรุงแต่งมันนะแต่จิตมันจะปรุงแต่งอะไรเราไม่ห้ามเรารู้ความปรุงแต่งรู้ว่าจิตมันปรุงแต่งไปรู้อย่างที่มันเป็นไปอย่างนี้ปีติเกิดรู้ว่ามีปีติเห็นไหมปีติมันย้อมใจเราได้ดูออกไหมใจเราถูกปีติครอบให้รู้ทันลงไปไม่ต้องแก้ดูซิปีตินี้จะเที่ยงหรือไม่เที่ยงเห็นไหมมันดับไปแล้วปีติตะเกียเนี่ยดูอย่างนี้นะไม่ว่าสภาวะอะไรเกิดขึ้นรู้เฉยๆรู้แล้วก็จะเห็นสภาวะทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปบังคับไม่ได้ดูซ้ำๆไปเรื่อยๆจิตเรามีสมาธิใช้ได้นะมันเป็นจิตที่เป็นผู้รู้เพราะฉะนั้นต้องซ้อมทุกวันนะทำกรรมฐานอันหนึ่งแล้วจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้ไปตัวผู้รู้เราจะได้แข็งแรงตัวผู้รู้แข็งแรงแล้วขันธ์มันแยกแล้วปัญญามันเกิดได้ที่ทำอยู่ใช้ได้นะไปทำอีกไป
แต่ยังถูกอารมณ์ครอบอยู่ภาวนาใช้ได้นะเบอร์ 2ตรงนี้หลงนะเบอร์ 2เบอร์ 3ก็เก่งเหมือนกันต้องบอกซะก่อนจะได้ไม่เกรงมากเบอร์ 3ปัจจุบันดูจิตบ้างดูกายบ้างสลับกันไปทำในรูปแบบเป็นปกติมีข้อปฏิบัติไหนควรแก้คะทำไปเรื่อยๆอย่าโลภตอนนี้ไม่ถูกรู้สึกไหมตอนนี้ไปรวบจิตเข้ามาจิตไม่เข้าฐานให้รู้จิตออกนอกดูออกไหมจิตตอนนี้ไม่เข้าที่ไปข้างนอกให้รู้ไม่แก้นะไปข้างนอกก็รู้เราก็ภาวนาของเราไปเดี๋ยวมันก็เข้ามาเองแหละเบอร์ 4เบอร์ 1จิตมันฟุ้งซ่านเยอะนะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไหมที่หลวงพ่อบอกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกเนี่ยหมายถึงเคลื่อนไหวตามธรรมชาตินะบางคนจงใจเคลื่อนไหวนะทำไปเรื่อยๆกลายเป็นนั่งเพ่งตัวเองอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะมีต้นไม้ก็ไปรดต้นไม้มีหมาก็ไปอาบน้ำให้มันอะไรเงี้ยเคลื่อนไหวไปทำงานไปก็เห็นร่างกายมันทำงานไปเรื่อยๆจิตมันจะมีแรงขึ้นมาเบอร์ 4รักษาศีล 5ทำในรูปแบบทุกวันโดยสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมเช้าเย็นนั่งสมาธิดูร่างกายหายใจเข้าออกดูจิตเผลอเพ่งเดินจงกรมรู้สึกถึงการสะเทือนไหวและหยุดของการก้าวเดินดูจิตเผลอเพ่งในชีวิตประจำวันรู้สึกถึงการหายใจเข้าออกเป็นเครื่องอยู่ดูจิตที่เปลี่ยนแปลงเวลากระทบอารมณ์ที่ทำอยู่ถูกต้องไหมคะถูกนะไปทำอีกไปเบอร์ 2อย่าไปเพ่งนะนี่มันน้อมไปเพ่งแล้วเบอร์ 4ดูไปนะดูเรื่อยๆแล้วทุกวันต้องแบ่งเวลานะไหว้พระสวดมนต์อะไรก็ทำไปเบอร์ 5ในรูปแบบเดินจงกรมทุกวันสวดมนต์เช้าเย็นจิตไหลแล้วรู้ระหว่างวันอยู่กับกายเคลื่อนไหวทำงานบ้านขอหลวงพ่อเมตตาสั่งสอนค่ะตอนนี้เราบังคับจิตให้นิ่งๆอยู่รู้สึกไหมอย่าไปบังคับมันนะสงสารมันอย่าไปบังคับมันมากจิตเหมือนเด็กอะบังคับมากแล้วมันยิ่งดื้อให้มันซนไปแล้วเราคอยแอบดูมันนะใจเราเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายดูมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่าไปบังคับมันทำงานบ้านงานอะไรพวกนี้ดีนะเห็นร่างกายมันทำงานใจเราเป็นแค่คนเห็นอย่างบางคนทำงานบ้านนะแล้วก็โมโหคนอื่นว่ามาทำโสโครกเราเหนื่อยอยู่คนเดียวไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นเราเห็นร่างกายมันทำงานใจเราเป็นคนดูร่างกายไม่บ่นแต่ใจเราบ่นอย่างเงี้ยค่อยดูไปกายกับใจมันคนละอันกันค่อยๆฝึกนะดีแล้วล่ะแต่อย่าเพ่งให้จิตนิ่งเบอร์ 5อย่างติดที่จะเพ่งทำจิตให้นิ่งๆอยู่ปล่อยซิปล่อยให้จิตเป็นธรรมชาติซิลืมการปฏิบัติก่อนเป็นคนธรรมดายังไม่ธรรมดาเริ่มดีขึ้นแล้วรู้สึกไหมตรงนี้จิตมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้ไม่งั้นมันจะเป็นนิ่งๆค้างกลางอากาศอยู่ไม่ดีหรอกเสียเวลาให้จิตมันทำงานไปแล้วเรามีสติตามรู้ตามเห็นมันไปถ้าตอนไหนดูจิตไม่ได้ก็เห็นร่างกายมันทำงานไปจิตเราเป็นแค่คนรู้คนเห็นร่างกายทำงานพอมีกำลังมันก็จะเห็นจิตใจสุขทุกข์ดีชั่วสารพัดจะเห็นดีเบอร์ 5ทำไปนะอย่าหวังผลเร็วอย่าใจร้อนทำไปเรื่อยๆเบอร์ 2มันโลภเยอะนะอยากได้ผลเร็วๆยิ่งวุ่นวายรู้สึกธรรมดาเบอร์ 6
เบอร์ 6ทำในรูปแบบด้วยการนั่งกรรมฐาน30 นาที มีความสุขเมื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าในชีวิตประจำวันรู้กายรู้ใจมากขึ้นรู้เมื่อจิตสงบรู้เมื่อมีอารมณ์กามรู้เมื่อมีความรำคาญรู้เมื่อมีสติมาตัดมีความระลึกรู้เป็นช่วงๆเป้าหมายของการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ในชาตินี้ขอหลวงปู่เมตตาชี้แนะด้วยครับไม่ต้องชี้อะไรเยอะแล้วล่ะที่ทำอยู่ดีมากๆเลยนะอย่าใจร้อนอย่าหวังผลทำไปเรื่อยๆทำเหตุไปทำเหตุพอผลมันก็มีเองแหละภาวนาได้ดีจิตตั้งมั่นนะฝึกจนชำนิชำนาญนะมันตั้งมั่นเด่นดวงนี้ก็อย่าไปรักษามันก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งตัวจิตผู้รู้เองนะเกิดดับไปเรื่อยๆเก่งเบอร์ 6ดีอย่าเพ่งให้นิ่งก็แล้วกันยกเว้นเวลาต้องการทำความสงบก็เพ่งเข้ามานิ่งๆแล้วเสร็จแล้วก็ถอยจิตออกมาเดินปัญญาดูกายดูใจมันทำงานไม่มีตัวเราที่กายที่ใจนี้หลงคิดรู้ว่าจิตหลงคิดเบอร์ 7เนี่ยแกล้งดีไหมแกล้งก็คือเรียกเบอร์ 8ก่อนอ้าวจะตายแล้วหัวใจจะวายอ้าวเบอร์ 7อ้าวเบอร์ 7จิตอยู่ที่ฐานได้นานขึ้นถูกเห็นตัณหาเห็นความแปรเปลี่ยนของตัวผู้รู้เห็นทุกขังกับอนัตตาบ่อยบางวันทุกข์มากบีบคั้นจิตใจห่อเหี่ยวก็ภาวนาทั้งน้ำตาเห็นจิตกำลังเคลื่อนไปจับความเศร้าแต่ยังจับไม่ถึงก็ดับนั่งภาวนาอยู่จิตมันผวาสะอื้นออกมาควรไปดูอะไรต่อคะรู้ปัจจุบันไปมีอะไรเกิดขึ้นสดๆร้อนๆก็รู้ไปไม่ต้องแก้แล้วก็ไม่ต้องหาเหตุผลด้วยมันสะอื้นอะไรของมันอะไรเงี้ยไม่ต้องไปถามมันหรอกนะก็เห็นแค่สภาวะที่มันสะเทือนขึ้นมามันสะอื้นขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปดูทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่ต้องใช้เหตุใช้ผลอะไรหรอกดูให้เห็นไตรลักษณ์ก็ใช้ได้แล้วล่ะสังเกตจิตถ้าเราอยากพ้นโลกจิตเราอยากติดโลกเยอะไหมสังเกตเอาถ้าอย่างอาลัยอาวรณ์ยังรักใคร่หวงแหนโลกอะไรมันก็ยังเป็นเครื่องถ่วงเรานะแต่ถ้าเราอยู่กับโลกเรามีหน้าที่ต่อโลกอย่างหน้าที่ต่อครอบครัวต่อพ่อแม่อะไรเงี้ยเราก็ทำหน้าที่ของเราไปก็เห็นร่างกายมันทำหน้าที่ของมันไปใจของเรามันไม่เกี่ยวใจเราก็ภาวนาได้แต่ต้องระมัดระวังอย่าให้โลกมันดูดไปได้นะรู้สึกร่างกายบ่อยๆหน่อยดูอสุภะของร่างกายบ้างดูความไม่สวยไม่งามเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะของร่างกายดูเยอะๆหน่อยนะเพิ่มตัวนี้ขึ้นแล้วจะปลอดภัยเบอร์ 8เบอร์ 8นะเป็นคนที่ชื่อยาวที่สุดที่หลวงพ่อเคยเจอเลยนะเท่มากเลยเห็นที่เดียวจำได้เลยเนี่ยเบอร์ 8เป็นคนโทสะจริตขี้หงุดหงิดปฏิบัติในรูปแบบโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิหายใจเข้าพุทธหายใจออกโทหลงแล้วรู้ 30-60 นาทีทุกวันเช้าและก่อนนอนรักษาศีล 5เจริญสติในชีวิตประจำวันเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นกิเลสหลงสั้นลงสติเร็วขึ้นไม่ชอบคลุกคลีกับคนภายนอกที่ปฏิบัติอยู่มาถูกทางไหมครับถูกทางนะที่ทำอยู่ดีสังเกตอีกตัวหนึ่งเพิ่มเวลาเรายึดถือความคิดความเห็นเราให้รู้ทันตัวนี้นะเวลาเรามีความคิดความเห็นอย่างนี้ถูกอย่างนี้ผิดอย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ดีอะไรเนี่ยให้รู้ทันตัวนี้ใจเราจะสบายขึ้น
ไอ้โทสะที่เกิดส่วนใหญ่มันเกิดจากความเห็นความคิดของเรานะงั้นถ้าจิตเรายึดถือความคิดความเห็นให้รู้ทันใจมันจะสบายขึ้นดีนะภาวนาวันนี้เท่านี้นะ